วิธีทำที่เก็บร่มจากขวดแบบง่ายๆนะคะมาดูกันเลยนะคะวันนี้พี่อ้อมก็จะใช้เป็นขวดน้ำดื่มขนาดใหญ่แบบนี้นะคะขั้นตอนแรกค่ะเราก็ทำการตัดที่บริเวณก้นขวดตรงนี้ได้เลยนะคะเขาจะมีเส้นตรงนี้นะคะเราตัดตามเส้นได้เลยค่ะนี่นะคะใช้คัตเตอร์ที่คมนิดนึงนะคะจะได้ตัดง่ายๆนะคะนี่ค่ะคุณผู้ชมก็ใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะคะตัวนี้เราจะตัดออกไปหมดเลยนะคะนี่ค่ะตัดตามเส้นมาได้เลยก็จะเป็นเส้นตรงพอดีเลยนะคะนี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะหลังจากนั้นค่ะเดี๋ยวพี่อ้อมก็จะเช็ดทำความสะอาดด้านในให้สะอาดเลยค่ะหน้าฝนแบบนี้นะคะพี่อ้อมก็แนะนำให้พกร่มติดรถไปด้วยเลยนะคะแต่ว่าเมื่อเวลาใช้เสร็จค่ะเราก็ต้องมีที่เก็บสวยๆแบบนี้นะคะนี่ค่ะก็จะได้แบบนี้เลยแล้วขั้นตอนต่อมานะคะเราจะทำการเจาะช่องสำหรับปลูกเชือกนะคะให้คุณผู้ชมนะคะยึดเส้นแบ่งครึ่งกลางขวด2ฝั่งตรงนี้ได้เลยแล้วเราจะวัดห่างจากขอบด้านบนลงมาประมาณ2เซนติเมตรนะคะนี่ค่ะแล้วก็ทำการเจาะช่อง2จุดตรงนี้เลยเพื่อทำการมัดเชือกตัวนี้เข้าไปนะคะก่อนอื่นเดี๋ยวเราทำการเจาะช่องกันก่อนนะคะนี่ค่ะเราก็เจาะเข้าไปเลย2ช่องตามเส้นแบ่งครึ่งกลางเลยนะคะจะได้อยู่ตรงกันค่ะแบบนี้เลยนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็นำเชือกที่เราเตรียมไว้แบบนี้นะคะมัดเข้าไปได้เลยค่ะนี่นะคะใส่เข้าไปได้เลยแล้วก็ม้วนฝั่งด้านในนะคะให้เป็นปมแบบนี้เลยค่ะส่วนที่อยู่ด้านในนะคะมัดให้เป็นปมแบบนี้เลยมัดให้มีขนาดใหญ่กว่าช่องที่เราเจาะไว้นะคะแบบนี้ค่ะจะได้ดึงออกไม่ได้นะคะและอีกข้างนึงทำเหมือนกันเลยค่ะนี่เลยคุณผู้ชมจะเพิ่มความสวยงามโดยการพ่นสีสเปรย์หรือว่าหาสติ๊กเกอร์น่ารักน่ารักมาติดเข้าไปด้วยก็ได้นะคะก็จะได้สวยงามแล้วก็เก๋ไก๋ไปอีกแบบนึงค่ะนี่นะคะแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปแขวนบนรถกันค่ะมีการใช้งานนะคะเราก็คล้องเข้าไปแบบนี้เลยค่ะนี่นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อเราจะเข้ามาในรถนะคะเราก็เก็บร่มเข้าไปแบบนี้เลยนี่นะคะแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะได้กับที่เก็บร่มเก๋ๆในรถแบบนี้แล้วนะคะ